เสร็จกูวิ่งหนีแม่งเลยยิงต้องตายต้องไปเสร็จฉันแหละคิดว่านายเจ๋งไงเหรอไอ้ยิงแม่งเลยต้องโอ้เจ๋งไปเลยเนี่ยโคตรเจ๋งอะไรวะมันเดินอย่างนั้นทำไมอันมันตัวของนายนี่มันตัวของฉันดีกว่าปังเย้เย้ชนะแล้วฉันเป็นคนชนะฉันผู้ชนะส่งเลยนะหนาวะน้ำคานอยู่ไหนเฮ้ยเกมบ้าสีมือเราก็เท่เหมือนกันนี่หว่าปืนใหม่ต้องเอาไปใช้ซะแล้วทำไงดีวะเอาไปใช้ยิงอะไรวะอะไรวะเฮ้ยมันคืออะไรสงสัยที่ผู้ชายมันมาตัวอะไรวะเนี่ยตรงเอาฉัน